Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ท่านผู้ชมรายการที่เคารพครับกับอัลกุรอานในยุสที่7นี้นะครับมีข้อความมีใจความพอสรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับเริ่มต้นนะครับอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงบันิอิสราอีลนะครับซึ่งเป็นชาวยะฮูดีตลอดจนชาวนอซอรอยิวและก็คริสเตียนนะครับซึ่งพระองค์ได้ทรงบอกกับเราโดยสรุปว่ายะฮูดีนั้นเป็นกลุ่มชนที่ห่างไกลนะครับกับคนที่เป็นมุสลิมอย่างพวกเรานี้อันเนื่องมาจากว่าคนต่างๆเหล่านี้เป็นผู้ที่จงเกลียดจงชังต่อพี่น้องมุสลิมของเราดังอายะห์อัลกุรอานที่บอกว่าละตะจีดันนะอัชัดดันนาซิอาดาวะตัลลิลลซีนาอามานูอัลยะฮูดวัลลซีนาอัชรอกูซึ่งมีความหมายว่ามุฮัมมัดเจ้าจะพบเจออย่างแน่นอนว่าศัตรูตัวร้ายหรือศัตรูตัวฉกาจต่อบรรดาผู้ศรัทธานั้นก็คือยะฮูดีตลอดจนบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีทั้งหลายชี้ให้เห็นว่ายะฮูดีนั้นเป็นกลุ่มชนที่เกลียดชังต่อมุสลิมนะครับส่วนชาวนอซอรอนะครับก็เป็นบุคคลที่ไม่ตะกับบรเป็นกลุ่มชนที่นะครับไม่ได้เกลียดชังต่อพี่น้องมุสลิมอันเนื่องมาจากว่าคนในกลุ่มนี้นะครับชาวนอซอรอหรือคริสเตียนนี้นะครับมีบาทหลวงนะครับมีนักปราชญ์ที่เข้าใจในหลักการของศาสนาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่าอิซาซามิอูมาอันซาลัลลอฮ์อิลารอซูลตะรออายุนะฮุมตาฟีดูมินัดดัมมิมมาอารอฟูมินัลฮักเนื่องจากว่านะครับเมื่อพวกเขานะครับได้ยินนะครับสิ่งที่ถูกประทานลงมายังรอซูลนะครับจะเห็นว่าดวงตาของเขานั้นนองไปด้วยน้ำตาอันเนื่องมาจากว่าพวกเขารู้ซึ้งถึงสัจธรรมจากอายะห์ดังกล่าวนี้ก็ชี้ให้เห็นว่านะครับชาวนอซอรอหรือคริสเตียนนั้นยังมีกลุ่มชนที่เข้าใจในสัจธรรมแห่งอิสลามเนื่องมาจากว่าเขามีนักบวชนะครับมีนักปราชญ์นะครับในหมู่พวกเขาต่อมานะครับในยุสที่7นี้นะครับยังได้พูดถึงเรื่องอะห์กามนะครับฮุกมต่างๆของศาสนาไม่ว่าจะเป็นกัฟฟารอตุลยามีนนะครับเป็นค่าปรับนะครับของการผิดการสาบานยังได้พูดถึงเรื่องของการห้ามดื่มสุราห้ามทำซินานะครับแล้วก็ห้ามล่าสัตว์นะครับในขณะที่เราเป็นผู้ที่กำลังครองอิหรามอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับตลอดจนในยุสที่7นี้จากซูเราะตุลมาอิดะห์เนี่ยนะครับยังได้พูดถึงเรื่องของวะซียัตคำสั่งเสียของผู้ตายนะครับว่าเมื่อวะซียัตได้ผู้ตายได้วะซียัตอะไรไว้คนที่เป็นวาริสหรือผู้ที่ได้รับมรดกนั้นนะครับจะต้องทำตามคำวะซียัตของผู้ตายที่ได้สั่งเสียเอาไว้ตลอดจนนะครับในยุสที่7นี้นะครับยังได้พูดถึงเรื่องราวการสนทนานะครับระหว่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับท่านนบีอีสาบุตรของมารยมยังได้พูดถึงความโปรดปรานนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามตลอดจนความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อมารดาของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามก็คือท่านหญิงมารยมนั่นเองนะครับตลอดจนท่านนบีอีสาเนี่ยครับยังได้ปฏิเสธนะครับการอุปโลกนะครับปฏิเสธด้วยตัวท่านเองว่าท่านนั้นไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้านะครับไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ใช่บุตรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่านะครับนอซอรอนะครับในรุ่นหลังที่หลังจากที่เขาได้เปลี่ยนแปลงนะครับแก้ไขคัมภีร์ของพวกเขาเนี่ยเขาได้ยกท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนั้นขึ้นมาเป็นพระเจ้าหรือขึ้นมาเป็นบุตรของพระเจ้าเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นในอายะห์อัลกุรอานในยุสที่7นี้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์นั้นท่านนบีอีสานะครับก็ปฏิเสธด้วยตัวของท่านเองว่าท่านนั้นไม่ได้เป็น
พระเจ้านะครับตลอดจนนะครับยังมีเรื่องราวของการสนทนานะครับระหว่างนบีอิสากับฮาวาริยูนหรือฮาวาริยีนคือสาวกของท่านนะครับที่มีความบริสุทธิ์ใจพูดถึงกำชับใช้ให้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่ตั้งและเป็นการยำเกรงอย่างตั้งอกตั้งใจยำเกรงอย่างจริงจังนั่นเองตลอดจนนะครับในซูเราะห์อัลอามซึ่งอยู่ในยุสที่ 7 นี้ยังได้พูดถึงเรื่องของหลักเตาฮีดเรื่องของการฟื้นคืนชีพเรื่องของการเป็นนบีตลอดจนได้พูดถึงเรื่องของการตักเตือนกับผู้ที่ผินหลังให้กับคำสอนของอัลลอฮ์ผินหลังให้กับสัจธรรมของพระองค์นะครับผินหลังให้กับองค์การต่างๆขององค์ว่าในท้ายที่สุดแล้วก็จะได้รับการลงโทษนะครับเหมือนกับคนในยุคอดีตที่ดื้อดึงโอหังปฏิเสธต่อองค์การของพระองค์แล้วในท้ายของยุสนะครับได้พูดถึงการตักเตือนการพูดคุยนะครับระหว่างนบีอิบรอฮีมกับกลุ่มชนของท่านพูดถึงเรื่องของหลักเตาฮีดพูดถึงเรื่องของหลักอะกีดะห์ด้วยหลักฐานทางด้านปัญญานะครับที่สามารถที่จะจับต้องได้ให้สังเกตให้พิจารณาถึงการสรรสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นดวงดาวดวงเดือนดวงจันทร์หรือโลกใบนี้แล้วก็จะพบว่าโลกใบนี้สิ่งต่างๆเหล่านั้นล้วนแล้วแต่นะครับถูกสร้างมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเราสามารถที่จะใช้สติปัญญาของเรานั้นไข้ควรแล้วก็คิดได้นะครับนั่นก็คือบทสรุปนะครับในยุสที่ 7 ทั้งหมดนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์